การปล่อยวางคือหนทางสู่สันติภายในแม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไม่หยุดสวัสดีครับทุกท่านที่กำลังฟังธรรมะอยู่ในขณะนี้ขอให้เราค่อยๆวางภาระที่แบกไว้ในใจแล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าออกอย่างเป็นธรรมชาติโลกของเราทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงเร็วเหนื่อยและไม่แน่นอนข่าวสารเศรษฐกิจสภาพอากาศความสัมพันธ์ล้วนเคลื่อนไหวไม่หยุดราวกับคลื่นทะเลที่ไม่เคยสงบคำถามสำคัญคือเราจะอยู่อย่างไรให้ใจไม่ถูกคลื่นโลกซัดจนแตกสลายพระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้ชัดเจนว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนเมื่อเราไม่เข้าใจความจริงข้อนี้เราจะพยายามยึดโลกไว้ทั้งที่โลกไม่เคยหยุดให้ใครยึดได้เลยการปล่อยวางคืออะไรหลายคนเข้าใจผิดว่าปล่อยวางคือการหนีปัญหาคือไม่รับผิดชอบหรือไม่สนใจโลกแต่ตามหลักพุทธศาสนาการปล่อยวางคือการวางใจให้ถูกที่เรายังทำหน้าที่ยังทำงานเลี้ยงครอบครัวดูแลสังคมแต่ไม่เอาใจไปผูกมัดกับผลลัพธ์จนเกิดทุกข์พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าทุกข์เกิดจากตัณหาคือความอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจอยากให้โลกหยุดเปลี่ยนอยากให้สิ่งที่รักคงอยู่ตลอดไปแต่ความจริงคือสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมเปลี่ยนและดับไปเป็นธรรมดาเหตุผลที่การยึดติดทำให้เราไม่สงบลองสังเกตใจตัวเองดูเมื่อเรายึดถือความคิดหนึ่งว่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นทันทีที่โลกไม่เป็นไปตามนั้นใจเราจะต่อต้านกังวลโกรธหรือกลัวไม่ใช่โลกที่ทำให้เราทุกข์แต่คือการไม่ยอมรับโลกตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้าทรงเปรียบไว้เหมือนการแบกของหนักไว้บนบ่าของนั้นอาจไม่หนักมากแต่เพราะเราไม่ยอมวางจึงเหนื่อยไม่รู้จบการปล่อยวางตามหลักพุทธทำอย่างไร 1. เริ่มจากฝึกสติให้รู้เท่าทันปัจจุบันขณะเมื่อมีความกลัวความคาดหวังหรือความยึดเกิดขึ้นเพียงรู้ว่าตอนนี้ใจเรากำลังยึดอยู่ไม่ต้องตำหนิตัวเองแค่เห็นตามความเป็นจริงนี่คือสติ 2. พิจารณาความไม่เที่ยงถามใจเบาๆว่าสิ่งนี้คงอยู่ตลอดไปจริงหรือไม่ว่าจะเป็นสถานะเงินทองความสัมพันธ์หรืออารมณ์ 3. วางใจไว้กับปัจจุบันขณะพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ที่อยู่กับปัจจุบันขณะอย่างมีสติได้ย่อมไม่ถูกอดีตดึงไม่ถูกอนาคตหลอกปล่อยวางไม่ใช่เสียแต่คือได้เมื่อเราปล่อยวางเราไม่ได้สูญเสียชีวิตแต่เราได้อิสรภาพทางใจโลกยังเปลี่ยนแต่ใจไม่ไหวตามโลกทุกครั้งปัญหายังมีแต่ไม่กลายเป็นไฟเผาใจนี่คือสันติภายในสันติที่ไม่ได้ขึ้นกับโลกภายนอกแต่เกิดจากปัญญาภายในเชิญชวนให้ลองปฏิบัติวันนี้หรือพรุ่งนี้ลองเลือกเรื่องหนึ่งที่คุณกังวลอยู่แล้วถามใจตัวเองว่าฉันกำลังยึดอะไรอยู่หรือไม่ลองผ่อนคลายหายใจเข้ารู้ว่าเข้าหายใจออกรู้ว่าออกเมื่อเรามีสติรู้อยู่กับปัจจุบันขณะได้ต่อเนื่องแล้วใจเราจะค่อยๆวางความอยากลงชั่วคราวไม่ต้องวางหมดในวันเดียวแค่วางได้ครั้งละนิดใจก็เบาขึ้นได้จริงขอฝากธรรมะของพระพุทธเจ้าไว้ว่าเมื่อเราเข้าใจความเปลี่ยนแปลงเราจะไม่กลัวมันเมื่อเราปล่อยวางได้เราจะพบสันติที่โลกไม่อาจพรากไปได้ขอให้ทุกท่านค่อยๆเดินบนหนทางแห่งสติปัญญาและความสงบแม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไม่หยุดแต่ใจของเราสามารถสงบได้เสมอขอทุกท่านเจริญในธรรมครับสาธุ